ตอนนี้ทานข้าวเสร็จครับ เราจะมุ่งหน้าไปยังน้ำตกถ้ำใหญ่นะครับ เราไปกินข้าวที่น้ำตกเป็นครบเราจะเร่งสปีดเพิ่มมากขึ้นในการไปผาลมสักนะครับอันนี้เป็นเส้นทางไปน้ำตกถ้ำใหญ่ครับอีก 1,130 เมตรประมาณ1 กิโลนิดนำหน้าโดยไกด์นะครับไกด์ยังปะไกด์แบ่งปะไม่ลงเนาะเอาไม่แบบใดนี่อากาศเย็นสดชื่นมากทานข้าวอิ่มไหมทานเสร็จเราก็เดินทางต่อเลยนะครับต้องทำเวลาเดี๋ยวมันไม่ทันพระอาทิตย์ตกที่ผาลมสักมุ่งหน้าสู่น้ำตกถ้ำใหญ่นะครับอันนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศให้เห็นตามระยะทางแต่ละจุดนะครับธรรมชาติอย่างสมบูรณ์นะครับครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึงสุดจริงๆปนกันไปหมดนะครับทั้งความเมื่อยล้าแล้วก็ความสดชื่นความสุขอะไรเงี้ยเข้าไปทางไหนวะมันไปได้หรอมันไปทางหลังไอเด็กพวกนั้นไปทางเดินเร็วมากเด็กพวกนี้แล้วก็สลบนะครับตอนเดินเราก็จะตามไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้พลังงานของเรามันไม่ได้แบบหมดเร็วหรือว่าขึ้นลงเนาะนี่ก็คือทางจากน้ำตกเพชรพบเพื่อที่จะไปน้ำตกถ้ำใหญ่นะครับเราก็มาเจอใบเมเปิลแล้วนะครับนี่เป็นต้นมันยังไม่แดงเท่าไหร่นะครับยังเขียวอยู่เลยแต่ก็แดงเป็นบางส่วนนะครับแล้วก็มีใบที่ร่วงลงมานี่นะครับใบเมเปิลที่หลายๆคนตามหานะครับธรรมชาติแบบสุดๆมันเป็นมอสหรือเป็นเฟิร์นวะเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นมอสเนี่ยอะไรเป็นตะไคร่อะเขียวๆที่ตามโขดหินแล้วก็ตามต้นไม้นะครับสวยงามมากนะครับสำหรับใครที่ชอบความธรรมชาตินะครับรับรองว่าคุ้มแน่นอนในการมาพิชิตไปดึงในช่วงนี้นะครับแต่ยังไม่เห็นต้นเมเปิลที่เป็นสีแดงจากทางต้นเลยนะ และตอนนี้นะครับแล้วก็
มาถึงน้ำตกถ้ำใหญ่แล้วนะครับไปพร้อมกันเลยทีเดียวนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเฮ้ยต้องลงทางไหนอ่ะนี่ครับทุกคนน้ำตกถ้ำใหญ่สวยงามมากเดี๋ยวเราจะเดินลงไปถ่ายรูปนะครับข้างล่างเพื่อที่จะให้มันเห็นน้ำตกแล้วก็ความสูงของถ้ำแต่ว่ามันสูงมากจริงๆถ่ายเสร็จหรือยังถ่ายรูปเสร็จไปเอาคือพากันมาเร็วแต่ว่าแบ่งข้ามูลอันนี้เราค่าถ่ายน้ำทางอยู่เดี๋ยวอย่าลมยึบโอ้โหตอนนี้นะครับเราก็มาถึงน้ำตกถ้ำใหญ่แล้วก็จะได้แบ็กกราวด์ที่คุ้มค่ากับการรอคอยมากนะครับเรามาถึงน้ำตกถ้ำใหญ่นะครับเราจะได้แบบนี้นะครับคือมันอลังการมากไม่ผิดหวังแน่นอนถ้ามาไม่วางอีกแล้ววางอีกแล้วตอนนี้นะครับเราก็ออกจากน้ำตกถ้ำใหญ่
มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมุ่งหน้าไปยังผาลมสักนะครับ เพื่อที่จะไปชมพระอาทิตย์ตก แต่เราจะผ่านจุดต่างๆนะครับ ซึ่งน่าจะไปที่สระอโนตันก่อนนะครับ อโนตันถนนเราออกจากโซนน้ำตกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานีต่อไปนะครับ น้ำตกทานสวรรค์แล้วก็สระอโนตาด4 กิโลเมตรครึ่งแล้วก็น้ำตกซอเหนือ 4.8 กิโลและไฟนอลที่ผาลมสักครับ 8 กิโลไปกันต่อครับ กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ครับ เพื่อความปังภูกระดึงตึงแน่ ตอนนี้นะครับเราก็ออกจากถ้ำใหญ่มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะครับแล้วก็บรรยากาศเส้นทางที่เราจะไปผาลมสักข้างหน้านี้นะครับ แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นแบบลานกว้างมากนะครับ ก็จะได้ฟิวประมาณนี้นะครับ มีคนมาเป็นคู่ด้วยเข้ามาเป็นแฟนกันแน่ๆเลยถ่ายรูปให้กันดีมาก